ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเฉลิมพระชนมพรรษา84พรรษาในวันที่5ธันวาคมนี้ข้าพระพุทธเจ้ามุขนายกหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยในนามของคริสตศาสนิกชนในประเทศไทยขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติในวโรกาสมงคลสมัยอันพิเศษสุดเป็นบุญวาสนาของคนไทยที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศที่มีพระประมุขของประเทศทั้งปวงและประชาชาติส่วนใหญ่ในโลกล้วนให้การยอมรับนับถือเป็นอย่างเดียวกันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแบบอย่างอันงดงามของความเป็นผู้นำของโลกการเริ่มต้นแห่งการเสวยราชการดำรงอยู่ในสิริราชสมบัติตลอดระยะเวลา60ปีที่ผ่านมาเป็นไปดังคำประกาศของพระองค์ที่ทรงประกาศเป็นพระปฐมบรมราชองค์การว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามยังคงกึกก้องกังวานไปทั่วทั้งประเทศและแผ่กระจายไปทั่วโลกพระองค์ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาอย่างเสมอหน้ากันเพราะเหตุนี้ชนชาวไทยไม่ว่านับถือศาสนาใดจึงล้วนมีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวจงรักภักดีเคารพรักศรัทธาในพระองค์ท่านอย่างไม่มีวันคลอนแคลนพระบรมราชโอวาทและพระราชดำรัสที่พระราชทานในวโรกาสต่างล้วนเป็นมัทธุรสวาจาที่สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ปวงชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งกับทั้งเป็นดุจพรที่สร้างความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่จะเผชิญปัญหาโดยไม่ย่อท้อเพื่อยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในชีวิตเสมอไปณสุภวาระอันเป็นมิ่งมงคลนี้ข้าพระพุทธเจ้าในนามคริสตศาสนิกชนในประเทศไทยขอน้อมจิตอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวงสวรรค์และสากลโลกทรงโปรดประสิทธิ์ประสาทพระพรอภิบาลและปกปักรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นฉัตรแก้วปกเกล้าปกกระหม่อมแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและเหล่าประสบนิกรชาวไทยตราบกาลนานด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกกล้าวปกกระหม่อมโอนเกตบังคมบรมนาถพระภูมิพลราชจอมกษัตริย์ชัดไทย84พรรษาพระทรงชัยนำชาติพ้นภัยพาภูนพิพัฒน์วัฒนาดลวานเฉลิมประชนมาพรรษาณ5ธันวาวงข้าขอน้อมถวายพรอ้างคุณสามเทพฤทธิ์บวรดลพระอดิศรนิราพยาพาธิภัยพานทรงสุขเกษมสำราญไรขอรำคาญสดับล้วนสิ่งสั้นมงคลยงยศ
โยกยิ่งดานดลสำฤทธิพลดังทะประสงค์จงพลันสถิตเป็นปิ่นประชาสันไกลไกลทุกพักล้วนสามีพักรักพระองค์เจริญพระชันสายืนยงนับหมื่นชะนำคงสิริสวัสดิ์วัฒนาเฉลิมชาติเฉลิมขวัญประชาอย่ารู้โรยราขอจงทรงพระสราญเทินด้วยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนื่องในสุภวโรกาสอันเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่5ธันวาคมศกนี้ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมศรีคุรุสิงสภาศูนย์รวมชาวไทยที่นับถือศาสนาซิกขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอพระราชทานวโรกาสกราบถวายพระพรชัยมงคลด้วยจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อาศัยตั้งหลักประกอบสัมมาอาชีวะอยู่ในพระบรมโพธิสัมภารอย่างมีความสุขตลอดมาน้ำพระทัยที่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาประดุจความรักของบิดาที่มีต่อบุตรอย่างต่อเนื่องและเสมอภาคทรงมีความห่วงใยต่อเหล่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์เป็นอย่างยิ่งพระราชดำริของพระองค์ล้วนเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคมพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในวิชาการทุกศาสนาทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีพระองค์จะทรงเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยแต่ประการใดทรงบำบัดทุกบำรุงสุขตลอดจนแนะแนวการดำรงชีพที่เหมาะสมให้แก่ประชาราษฎรยามใดที่เกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติหรือเกิดความทุกข์ร้อนในบ้านเมืองพระบารมีของพระองค์จะปกป้องคุ้มครองผองภัยให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีพระราชจริยวัตรที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณมีมากเกินกว่าที่จะนำมากล่าวได้นับเป็นบุญวาสนาของเหล่าประสบนิกรที่มีพระประมุขที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมและตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมพระองค์เป็นมิ่งขวัญเป็นพระประมุขแห่งสันติภาพและเป็นหลักชัยของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าชาวไทยซิกทุกคนขอกราบถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ตลอดไปเนื่องในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหาคนนี้ข้าพระพุทธเจ้าสมาคมศรีคุรุสิงสภาและชาวไทยซิกทุกคนขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระมหาคัมภีร์คุรุกรันธ์ไซบ์พระศาสดาในรังการแห่งศาสนาซิกขอพระองค์ได้โปรดประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์พระบุญญาธิการแผ่ไพศาลไปทั่วสารทิศขอทรงเป็นร่มโพร่มไทรของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและขอให้บังเกิดความสุขสมบูรณ์พูนสุขทั่วเขตประเทศสยามเทอญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ